เอาละครับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนภาษาในเกม JoJo Bizarre Adventure ในภาค All Star Pattern R ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับการเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นนะครับมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะจะเปลี่ยนยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับก่อนอื่นฮะเรากลับมาที่หน้าหลักของ PlayStation นะฮะวันหน้านี้ก็คือหน้าที่เราก่อนจะเข้าเกมใช่ไหมครับอันนี้สำหรับระบบ PS5 นะครับผมให้เรากดไปที่ปุ่มของ Option มาในการจัดการเนื้อหาเกมนะฮะปุ๊บนี่ครับเราจะเห็นแล้วไหมครับว่าเนี่ยมันจะมีภาษาให้เลือก3ภาษานะฮะก็คือมีญี่ปุ่นนะครับมีภาษาอังกฤษแบบUK นะครับผมแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษแบบของสหรัฐอเมริกานะครับ USA ซึ่งยังไม่ได้ติดตั้งอยู่ทั้ง2อันนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าเราเลือกที่รองรับภาษาไทยนะฮะระบบ PlayStation ภาษาไทยทำให้ตัวเกมเนี่ยมันเข้าใจว่าภาษาพื้นฐานของเกมเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันก็เลยโหลดภาษาอื่นมาเป็นภาษาพื้นฐานก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะทำให้เวลาเราซื้อเกมมาใส่ในเครื่องปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะวิธีการแก้ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้แหละครับเราก็ทำการดาวน์โหลดภาษาอังกฤษมาปุ๊บนะระหว่างนี้นะก็จะขึ้นดาวน์โหลดติดตั้งแล้วเรียบร้อยปุ๊บจากนั้นปิดเกมสักทีหนึ่งก่อนโอเคแล้ววิธีการของผมนะอันนี้วิธีการคิดขึ้นมาเองก็คือง่ายมากครับลบภาษาญี่ปุ่นออกเพื่อให้เหลือภาษาที่รองรับในเกมภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษเป็นการบังคับไปในตัวเท่ากับว่าตอนนี้ตัวเกมของเรานะครับก็จะมีภาษาอังกฤษในแบบของสหรัฐอเมริกามาทีนี้เราลองเล่นเกมดูหน้าเรียบร้อยแล้วมีภาษาอังกฤษขึ้นมาแล้วครับจากเมื่อกี้ที่ตอนแรกมันเป็นภาษาญี่ปุ่นฟึบโอเคเรียบร้อยครับได้ผลดีนะครับก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่ตัวเกมแจ้งไว้แล้วครับว่าเป็นภาษาที่ซัพพอร์ตอยู่นั่นเองนะครับเอาละถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกับรีวิวของโจโจ้ได้อีกนะครับในห้องครอบครัวเล่นเกมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเล่นเกมให้สนุกวันนี้สวัสดีครับ私の能力だけだ。ゆっくり足は。なんだ。狭い空気で乱気を続けに。